วัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะตลอดระยะ1 สัปดาห์ที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นสัปดาห์ของเทศกาลวันสงกรานต์นะคะศาสนกิจของท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณที่ยังไม่ได้นำเสนอนั้นมีสถานที่ใดบ้างติดตามรายละเอียดของข่าวได้ในสรุปข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะตลอด1 สัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นสัปดาห์แห่งความสำคัญของคนไทยเรานั่นก็คือเทศกาลวันสงกรานต์ซึ่งได้ยึดถือให้เป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเราตั้งแต่อดีตนานมาจรดถึงณปัจจุบันนี้ศาสนกิจของท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยได้เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่13 14 15 เมษายนตามที่ได้นำเสนอให้กับศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองได้รับรู้รับทราบและได้ร่วมอนุโมทนาในสิ่งดีที่ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณนั้นได้เป็นสะพานบุญนำศรัทธาของพวกเราชาวเศรษฐีเรือทองไปสร้างสรรค์ในสิ่งดีในเรื่องราวของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและช่วยเหลือสังคมสร้างความสามัคคีปองดองสมานฉันท์ในหมู่ของชุมชนให้ได้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกต่อมาในวันที่15 เมษายน 2560 ที่ผ่านมาเวลาประมาณ 9 นาฬิกามูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยโดยท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงพร้อมด้วยพระประหลัดสมพงษ์สมวโรเลขานุการเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าคณะตำบลหนองเมืองอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีได้เข้าร่วมงานแสดงมุทิตาสการะท่านพระครูพิทักษ์รัตนวงศ์หรือหลวงพ่อปารีสเจ้าคณะแขวงดุสิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวรารามพระวินัยาธิการส่วนกลางประจำโรงพยาบาลสงฆ์เนื่องในทำบุญครบรอบอายุวัฒนมงคล6 รอบ 72 ปีณศาลาการประเรียนสิริวรรณพรวัดบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีโดยมีพระธรรมปริยโมรีเจ้าคณะภาค3เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และยังมีพระเถรานุเถระที่ได้เดินทางมาร่วมงานอีกเป็นจำนวนมากจากการที่ท่านพระครูพิทักษ์รัตนวงศ์หลวงพ่อปารีสได้เดินทางมาจัดงานทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ที่วัดบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีก็เนื่องจากว่าณวัดบ้านกล้วยแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ท่านเกิดท่านจึงได้เดินทางมาทำบุญณสถานที่เกิดของท่านเพื่อแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินถิ่นเกิดต่อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วและเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์นี้ด้วยและในการทำบุญครบรอบอายุวัฒนมงคลในครั้งนี้มูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยโดยท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยได้ให้การสนับสนุนร่วมมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆที่ได้ขอมาจากการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งท่านพระครูพิทักษ์รัตนวงศ์ได้มอบทุนการศึกษาให้กับสถานศึกษาต่างๆที่ขอมานั้นเป็นประจำในการจัดงานทำบุญครบรอบวันเกิดในทุกๆปีและในการจัดงานในครั้งนี้จะมีนักเรียนผู้ปกครองนั้นมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณจึงมอบหน้าที่ให้พระประหลัดชุมพลนำก๋วยเตี๋ยวเรือขนมครกมาร่วมเลี้ยงโรงทานอีกด้วยท่านพระครูพิทักษ์รัตนวงศ์จึงได้กล่าวอนุโมทนาต่อญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้และยังมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆในอำเภอบ้านหมี่อีกด้วยและท่านยังได้กล่าวอนุโมทนาต่อท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณที่ได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ค่ะเจริญพรญาติโยมที่มาร่วมงานวันเกิดวันนี้ครบ72 ปีการมอบทุนการศึกษาที่วัดบ้านกล้วยคือบ้านเกิดอาตมาได้เคยมอบให้แล้วทุกปีตั้ง10 กว่าปีมาแล้วมอบให้ตลอดทั้งหมดก็18 โรงเรียนทั้งหมด500 ทุนและ500 บาทโดยมีญาติโยมเคยอุจจาระเคยสมบูรณ์ที่วัดเป็นตัวบพิษประมาณปีร่วมทำบุญบอกว่าท่านทำบุญที่ไหนที่วัดบ้านเกิดก็ได้หลวงพ่อวัดผู้น้อยท่านได้มอบทุนศึกษาและเมตตาร่วมงานจัดของอุปกรณ์ต่างๆมาร่วมในงานให้ดังนั้นการที่มอบทุนการศึกษาคือการให้ทุนนักเรียนที่เรียนดีแต่โรงเรียนขาดสมมีอุปกรณ์การเรียนญาติโยมที่บวชอยู่ก็นำมาร่วม
มอบให้เด็กนักเรียน ค่ะ เป็นจำนวนเท่ากันกับจำนวน500 ชุดโดยที่มีหลายคณะที่มาร่วมงานทั้งหมดก็ประมาณร้อยกว่าท่านนะที่มาร่วมงานแล้วก็มาก็รู้สึกความยินดีปิติยินดีที่มีผู้มาร่วมงานจะได้มีการสืบทอดพุทธศาสนาและบำรุงแต่ละโรงเรียนที่ขาดส่งและปัจจุบันนี้ทางบ้านเมืองทางวัดทางจังหวัดโดยก็มีประสบภัยประจำและได้เอาตัวนี้มาเป็นแผนเพื่อจะได้เรียนหนังสือการขยันการศึกษาลึกซึ้งขึ้นไปการนี้ก็ขออนุโมทนาขออวยพรนะที่เป็นร่วมงานเป็นประสบความสุขความเจริญที่สิ่งใดสุขภาพทุกประการนะทุกวันละสุขภาพละสมบัติทุกประการท่านสาธุและนี่ก็ถือได้ว่าท่านพระครูพิทักษ์รัตนวงศ์เป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินถิ่นเกิดต่อบรรพบุรุษและในการจัดงานทำบุญในครั้งนี้ท่านพระครูพิทักษ์รัตนวงศ์หลวงพ่อปาเรศได้น้อมนำถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9และในการร่วมบุญของท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณในครั้งนี้จึงขอบอกบุญไปยังศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองทุกคนสำหรับการร่วมบุญในครั้งนี้ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณได้นำปัจจัยจากศรัทธาของญาติโยมชาวเศรษฐีเรือทองที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลไว้ที่วัดผู้น้อยถือว่าท่านได้ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับพวกเราทุกคนได้มีโอกาสเข้าร่วมบุญในครั้งนี้เราชาวเศรษฐีเรือทองเมื่อรับรู้รับทราบแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นได้ร่วมอนุโมทนาในสิ่งดีที่มูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยโดยท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยสืบต่อไปคุณผู้ชมจะติดตามกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยได้ในข่าวสั้นทันเหตุการณ์และสรุปข่าวรอบสัปดาห์ในที่นี่เศรษฐีเรือทองค่ะแล้วคุณผู้ชมนะคะก็จะติดตามเรื่องราวต่างๆของวัดผู้น้อยของเราได้ในที่นี่เศรษฐีเรือทองค่ะอนุชาวราโพถ่ายภาพรัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ
เปิดต่อใบเรียนการสอนในหลักสูตรปทศ